สวัสดีครับผมจะมาทำคลิปสอนถักเชือกบ่วงบากหัวเชือก8เกลียวนะครับตาม FC ที่ส่งมาในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับว่าต้องการให้ผมทำก็วันนี้ก็จะได้เริ่มทำแล้วเพราะว่าได้เชือกมาแล้วแต่ว่าเป็นเชือกเล็กนะผมบอกไว้ก่อนแต่ว่าการถักมันก็ใช้หลักการเดียวกันกับที่จะถักเชือกใหญ่นะเพราะว่าต้องเอาเชือกเล็กมาก่อนเพราะตอนนี้เชือกใหญ่ที่เรือไม่มีให้มาถักในการทำคลิปนะครับก็จะใช้สิ่งที่มีก่อนแต่ว่าโดยรวมแล้วสามารถนำไปใช้ถักเชือกใหญ่ได้เดี๋ยววิธีการถักเชือกจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอย่างแรกพอเราได้เชือกมานี่เราก็ต้องเอาเทปกาวเนี่ยมามัดที่หัวเชือกก่อนนะเนี่ยทั้ง8เส้นเลยนะเห็นไหมนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าการที่เวลาเราแทงเชือกเดี๋ยวหัวเชือกมันจะแตกนะครับส่วนวิธีการขึ้นเชือกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะขึ้นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำนะให้ดูลายเชือกเห็นไหมให้ดูลายเชือกอย่างแรกเราต้องดูลายเชือกเป็นดูเนี่ยเห็นไหมนี่เส้นนี้มันจะคู่กันถูกต้องไหมเนี่ยเส้นนี้มันจะคู่กันเพราะมันจะเป็นคู่นี่เห็นไหมเนี่ยตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็น4เกลียวนะฝั่งนี้4เกลียวเราต้องแบ่งเป็น2ฝั่งนะนี่มันจะไขว้กันนี้เนี่ยเราจำไว้เลยส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะไขว้กันเหมือนกันเหมือนกันดูแต่เราก็ทำให้มันสลับกันนะเห็นไหมฝั่งนี้มันก็จะเป็นไขว้แบบนี้เห็นไหมส่วนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นไขว้แบบนี้วิธีการถักเนี่ยเราก็ขึ้นนี่เลยนี่ผมจะแบไว้อย่างนี้เลยนะเห็นป่ะเราจะเริ่มที่ว่าด้านล่างก่อนเห็นไหมให้เขาแบไว้อย่างนี้เลยลายที่ผมถักเนี่ยจะเป็นลายคู่นะซึ่งมันจะง่ายและไวเวลาที่เราทำคนเดียวผมก็จะเอาเนี่ยคือผมจะถักทีละฝั่งนะนี่จะมาอย่างนี้เลยแล้วผมจะเอาเนี่ยขึ้นเห็นไหมจะเอาเนี้ยจะถักด้านบนนะแต่เวลาเราขึ้นเราก็ต้องดูให้มันตรงกับฝั่งของเขานะจำไว้ว่าเวลาแทงเชือกจะต้องแทงขัดนะครับถ้าใครไม่ถนัดด้านนี้ก็มาเป็นอีกด้านนึงก็ได้เนี่ยเลยนะอีกด้านนึงก็ได้แล้วแต่สะดวกโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแทงเชือกกันเลยนะนี่ดูนะคู่นี้เลยนะเนี่ยเราต้องแบ่งเห็นป่ะลายเชือกมันจะเป็นอย่างนี้นะว่า1 2เนี่ยคู่กันเนี่ยเราต้องแทงหาลายให้ถูกเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มแทงจากตรงนี้ก่อนเราเริ่มแทงจากคู่แรกนี่เห็นไหมจะไปอย่างนี้นะเส้นแรกจะไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเส้น2เดี๋ยวเราจะแหวกตรงนี้เลย2ก็จะเข้าตรงนี้เห็นไหมนี่มันจะไปอย่างนี้แล้วเห็นไหมดูเชือกต้องแทงขัดนะจำไว้เห็นป่ะจะไปแล้วเห็นไหมดูเห็นไหมมันเริ่มเป็นห่วงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนไปแล้วเราก็แทงไล่ไปเลยนะเนี่ยผมก็แทงไปอย่างนี้เลยอย่างนี้เขาเรียกว่าลายคู่มันจะแทงง่ายแทงจากด้านนอกไปก่อนเส้นนอกเห็นไหมเข้าไป
ไล่ไปเลยเห็นไหมง่ายไหมอันนี้เป็นลายที่ผมแทงประจำนะมันแทงง่ายมากเพราะว่าเวลาเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราสามารถจะแทงได้คนเดียวได้เลยเวลาที่มันเราจะไม่ต้องใช้ไวๆมาดูโดยในการแทงสามารถจะลายมันอาจจะไม่ใช่ลายสวยหรอกจริงๆลายสวยก็มีที่ว่าจะให้แทงนะแต่ว่าเวลาผมทำงานผมชอบเน้นไวไงเน้นให้มันเสร็จไวสุดท้ายเป้าหมายมันก็เป้าหมายเดียวกันเราแทงเชือกเพื่อใช้งานไม่ได้ส่งเข้าประกวดนะมาแล้วมันก็จะเข้ายากหน่อยเวลาเราแทงไปหลายชั้นพยายามบิดเชือกมันเข้าไปโอเคเอาแค่ทำประมาณนี้นะด้านนี้นะดูมันจะเป็นแบบลายนี้นะรอดูอีกข้างหนึ่งนี่ข้างนี้เหมือนกันเห็นไหมผมควายเป็นไว้อย่างนี้แล้วพอเราเสร็จฝั่งแรกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ไอ้ฝั่งสองอันนี้มันจะค่อนข้างแน่นนะเห็นไหมเราก็ไล่เลยคู่นี้ที่มันจะมีการแทงเราต้องไล่มันโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะนี่มาเริ่มเลยเห็นไหมตอนนี้เราจะแทงยากก่อนมันเริ่มแน่นแล้วคู่นี้เราก็มาค่ายนี้เลยนะไล่ไปผมไม่รู้มันทำไวหรือเปล่านะแต่ว่าตรงนี้ดูเส้นนอกตัวนอกไปก่อนเลยเข้าไปตามด้วยเส้นในได้สวยสำหรับน้องๆมือใหม่ที่กำลังหัดแทงก็แนะนำไม่ใช้ลายนี้แหละมันง่ายมันไม่ยากเวลาฝรั่งเขาสั่งงานมาให้มาแทงเชือกแทงคนเดียวบางทีคนอื่นเขายุ่งงานมาเรามาแทงลายนี้มันจะง่ายเห็นไหมคราวนี้เราก็จะมาด้านนี้ต่อนะก็เหมือนเดิมเอาเส้นนอกรู้เห็นหรือเปล่านะนี่นะจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นเชือกใหญ่ควรใช้ชะโดนะเชือกเล็กก็ใช้มือได้ผมมองว่าในการถ่ายทำนี้มันจะทำให้ทุกคนเห็นการถ่ายคลิปนี้นี่บอกว่ามันจะทำให้น้องๆเห็นว่ามันชัดเจนนะในการทำในการแทงเชือกโอเคนะต่อไปเนี่ยเราก็มาหูนี้เลยนิดหน่อยนี่เชือกใหญ่เชือกทิพเรือเราก็ใช้หลักการนี้ในการแทงเหมือนกันแต่มันก็จะยากตรงที่มันใหญ่แหละสุดท้ายแล้วในการแทงเชือกถ้าเราขึ้นถูนะเราก็แทงได้ง่ายเลยเนี่ยมาดูก่อนเห็นไหมลายเลยลายมันอาจจะไม่ได้สวยแต่ว่าอย่างที่พูดก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าเน้นใช้งานแน่นเหมือนกันไม่ต้องกลัวหลุดกล้าพูดเลยเริ่มแน่นแล้วเห็นไหมผมก็ไม่ได้เอาชะโดมาเพราะว่าคิดว่าเชือกเล็กมันจะง่ายก็คิดว่าแค่มาถ่ายทำโอเคมาไปแล้วจริงๆเทปนี้ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเกิดว่าที่เรือไม่กลัวเปลืองนะจะเทปพันสายไฟจะดีมากแต่ผมไม่รู้นะว่าลำอื่นเขาจะด่าแล้วแต่ลำผมจริงเขาไม่ด่าหรอกผมหาไม่เจอนี่ตอนนี้ผมเข้าเวรแกงเวงไงก็เลยมาทำคลิปแทง
เชือกให้ดูกันมือว่างเห็นไหมดูนะต่อไปก็มาเป็นดูนี้ไล่มาเลยเห็นไหมมันจะรอดคู่มันจะครบคู่หมดเนี่ยเราจะรอดแล้วน่าจะเป็นสุดท้ายแล้วแหละในการที่จะตั้งไปการสาธิตนะอย่าเป็นจริงจังมากแต่ว่าวิธีการก็ทำแบบนี้แหละเอาเส้นนอกเนี่ยใช่ป่ะเติมเส้นนอกเข้าไปด้านนี้เส้นนอกแล้วก็เส้นในแล้วค่อยตามลายเนี้ยเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้เส้นไปเส้นในเข้าไปเราก็จะเป็นอย่างนี้ไปเลยโอเคเห็นไหมเรียบร้อยนี่เห็นไหมสวยงามว่ะตรงด้านนี้มันจะสวยงามหน่อยด้านข้างแล้วก็ดึงมันตึงโอเคนะครับทุกคนก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับการแทงเชือกบ่วงบาท8เกลียวเป็นลายคู่นะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็ในการทำคลิปนี้คิดว่าไม่เร็วไม่ช้าไปแล้วก็บอกว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆในเด็กบอยกะลาสีนะฮะที่หรือคนที่เพิ่งลงเรือครั้งแรกเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์นะฮะจากคลิปนี้ในการแทงเชือกหรือบางคนที่แทงไม่เป็นก็เนี่ยครับลายนี้ลายคู่ง่ายมากนะชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe